เช้านี้ก็อยู่ที่เขื่อนอุบลรัตน์นะครับเมื่อวานนี้ผมก็มาทดสอบเรือกันลมนะครับ ตอนเช้าวิ่งมันในลมเพียบเลยบอกเอาแม่มันมานะลูกมันมาเดี๋ยวเอาไม่อยู่นะนี่ก็เป็นหมายกำนะครับก็เป็นฤดูกาลปลาจิบที่ฝนลงนะภาษาโบราณที่ตีจิบกันก็จะเรียกว่าดินหอมนะน้องๆรุ่นใหม่อาจจะไม่ได้รู้จักเรื่องคำว่าดินหอมคืออะไรนะครับเข้าฤดูการจิบเต็มตัวนะครับก็อันนี้ก็เป็นศาสตร์ใหม่เนาะที่ในเขื่อนอุบลรัตน์เนี่ยก็จะมีกำนะครับก็เอาตรงว่ามันก็เป็นกำที่ชาวบ้านเขาทำไว้เพื่อเอาไว้ล่อปลาสร้อยนั่นเองชะโดเนี่ยมันก็เหมือนบุฟเฟ่เลยก็ไล่กินปลาสร้อยที่ทำไว้ก็เราต้องวิ่งหานะครับตามหมายเนาะบอกตรงบางหมายผมก็ทำไว้เองนะครับตามไว้กับน้องก็คือทำแล้วก็มีการอ่อยนะครับทำให้ปลาเนี่ยมันได้เข้าเนาะวันนี้ที่เราใช้ก็จะเป็นเหยื่อกันลมนะครับที่ตีปลาจิบนะท่านี้เป็นงานผิวน้ำนะ 6.5 เซนนะทำจากไม้เนื้อแข็งนะตัวเบ็ดเป็น5 โองานสเลดดัดมือนะชื่อเสียงไม่ต้องพูดครับพุทธคุณล้นหลามครับนะแต่จริงๆแล้วในการตีปลาจิบเนี่ยผมติอยู่นิดนึงวันนี้ผมใช้เคเรโดการสลิงเกอร์สำหรับผมนะถ้าตีปลาจิบผิวน้ำถือว่าแข็งไปนิดนึงถ้าเก่าลูกข้อก็ดีนะถ้าเอาตรงแต่ถ้าในเรื่องของตีผิวน้ำแบบนี้ปลาใหญ่เนี่ยมันอาจจะทำให้วัดทะลุจริงแต่ปากแผลเนี่ยด้วยปลาที่กำลังมันสูงนะปลาจิบครับทำให้ปากแผลมันกว้างเวลาสู้กับมันจะชอบดีดหลุดพลิกตัวปั๊บหลุดปุ๊บนะครับเดี๋ยวเที่ยวหน้าเนี่ยเมื่อวานนี้ผมหลุด3 ตัวติดต่อกันระยะเวลาไม่เกิน25 นาทีนะแล้วเดี๋ยววันนี้มาดูว่ายังจะเอาตัวมันได้ไหมยักษ์เลยตัวมันวิ่งมามันขึ้นมาพอดีนะผมยังไม่ได้วัดเลยนะดูแผลนี่ครับคันนี้มันแข็งกับพวกปลาจิบอะแรงมันดีนะเนี่ยไม่ต้องแปลกใจแล้วว่าทำไมถึงหลุดนะครับที่ผมหลุดมาเนี่ยตัวแค่นี้ผมไม่ได้วัดเลยนะยกเฉยๆนะครับนี่ปล่อยเข้าฝูงไปอันตรายนะถ้าฝูงแตกใหญ่แล้วไม่น่าทำออโต้แล้วโต้ไม่ได้แล้วช้าขนาดนี้ออโต้ไม่ได้แล้ว
แล้วนะครับเยี่ยมใช้เวลา3 กิโลแกลสายอาจจะช้ำเพราะการ์ตูนพีทใครวะตั้มได้อยู่แตะอยู่แตะ3-4 โลได้วันนี้ก็พายุฝนก็กำลังมานะครับ สิ่งที่ผมมาเนี่ยผมตั้งใจจะมาให้มันพร้อมฝนอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันร้อนเนี่ยผมวัดเร็วนะครับบอกเลยเพราะว่ามันข้างล่างมันรกอะสุพรรณทำไมลูกนี่ครับคันที่ผมใช้ตีจิบเนี่ยผมเชื่อว่าการสลิงเกอร์เนี่ยสำหรับผมนะส่วนตัวคือว่ามันแข็งไปนะครับมันทำให้เบ็ดแบบฝังไม่ค่อยดีเท่าไหร่แผลไม่แผลตาย3 โลก็แก่ครับ3 โล 5 3 โล 6ได้อยู่นะสายคันลมนะครับจิบผิวน้ำกล่ำเช้ารูดไป4 ตัวเมื่อวานรูดไป3บอกเลยโคตรเซ็งนะถ่ายรูปไปหล่อสักรูปหน่อยครับตากล้องเนี่ยแผลมันผมบอกเลยคันแข็งอะกับปลาจิบเนี่ยนะหลายท่านไม่รู้นะนี่ส่วนตัวผมคิดว่ามันแผลไม่ดีแต่แผลคือมันทำให้เราต้องวัดเร็วอะต้มปุ๊บเนี่ยมันไม่ยวบไปก่อนมันตึงเลยนะครับพอมันตึงมันก็เกิดข้อผิดพลาดได้นะอันนี้ปลาจิบฝูงก็อย่าเพิ่งไปปล่อยมันอันตรายโอเคสายใช้ก็เป็นการลายนะนี่ก็อยู่ที่เขื่อนอุบลรัตน์ครับนะฮะก็ช่วงนี้บอกเลยสนุกครับสายกระโดดบัดด้องรับประกันเลยสุดพายุมาน่ากลัวมากตอนนี้ฝนเบาแล้วเรา กลับมาแล้วครับโป่งความตายครับแต่เตี้ยโอ้แม่งล่วงไปแล้วอ่ะนี่จะไม่รอดอยู่เนี่ยต้องรีบความน้ำ2 ตัวเอาไม่อยู่เลยนะครับ เพื่อดูชีพระเบิดเลยอ่ะ โอ้โหนี่อันตรายมากครับเรือเล็กกับทุกคนระวังอย่าไปเชื่อใจมากครับคล่องใจ